ทำกูกบเลยพี่น้องใครบ้างสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับวันนี้มาพบมาขอกับบ่าวแสงผ้าแสบคือเก่าครับวันนี้ผมได้เมนูเสนอต้มอึ่งครับต้มอึ่งไหนอึ่งตัวใหญ่ๆไข่ๆนี่ตัวใหญ่ๆไข่ๆนี่ไข่เยอะๆเลยพี่น้องเยอะๆเลยไข่แจวแจวพริกหนุ่มพี่น้องเออสีข้าวเหนียวห่อนๆข้าวเหนียวงามๆเลยพี่น้องมาอะไรตัวพี่น้องมาคักพี่น้องมาพี่น้องมาพี่น้องมาบรรยากาศฝนตกแถวบ้านพี่น้องฝนตกบ่ตกดีแห้งครับพี่น้องมาแก้วผักกะเขือกรอบพี่น้องมาต้มได้ไว้คำอ่อนโอ้คักแห้งคักพี่น้องคักมาครับมาข้าวเหนียวกับว่างข้างล่างอ่ะพี่น้องครับพี่น้องแซ่บจำแจ่วพี่น้องจำแจ่วโอ้ปากกับห้องพี่น้องบรรยากาศฝนตก
คือเหมือนตื้อๆมาหุ่นตั้งหุ่นเหมือนมาแล้วตั้งหุ่นก็มาบรรยากาศต้นบักทุเรียนอ่อนบักทุเรียนหน่อยพ่อเฒ่าเป็นปลูกไว้หน้าบ้านงานพี่น้องมาเออทำได้มาจับจับพี่น้องครับนะครับมาจับได้พี่น้องแซ่บจุดจวดอืมอืมทำกูกบเลยพี่น้องอืมใครวะมาพี่น้องมาแซ่บพี่น้องเพิ่นมาอาจจะเสียงดังจักหน่อยนะครับเด้ออืมโอ้พี่น้องคนตัวไข่เด้โอ้ยเออเต็มสองอันเนี้ยอืมตังพี่น้องอืม
ำใหญ่ๆเลยพี่น้องเลยเบิดโตเลยมุมโอยน้ำมันใช่แบบคักพี่น้องคักพี่น้องนะยำถึกเบี้ยงคมน้ำๆนี่อย่างพี่น้องแซ่บคักฝนตกเมื่อคืนไปไปไต่แถวล่างบ้านนะพี่น้องหวังอกอักโอ้ยมันบ่ได้รับได้นอนพี่น้องเอ้ยฝนก็ต้องเริ่มจะต้องแม่แต่ได้พี่น้องเอ้ยยอแยะมาล่ะบ้านพี่น้องตกบ่เจ้าบ้านผมก็ตกเลยมึงใครมันพี่น้องได้ล่ะตะมันบ่มีใครคักตรวจได้พี่น้องจับแม่งพี่น้องมาฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ว่าแสงพาแซ่บเลยนะครับเด้อขอบคุณครับ